รีวิวตัวละครเกนบุสายแท้งสุดโหดเดี๋ยวเราเจาะลึกสกิลเล่นง่ายเล่นโหดขึ้นแน่นอนแค่ทำความเข้าใจและสำหรับคุณผู้ชมที่กำลังมองหาร้านรับเติมเกมราคาถูกปลอดภัยไม่รีฟันเปิดบริการตลอด 24 ชั่วโมงเติมถูกเติมไวผมขอแนะนำร้านจอนชาวไร่เลยนะครับ สำหรับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาแนะนำในส่วนของตัวเกนบุเราจะต้องเล่นแบบไหนเงื่อนไขการเล่นเล่นยังไงถึงจะโหดเล่นยังไงถึงจะเล่นง่ายเดี๋ยวเราไปอธิบายแบบเจาะลึกกันเลยดีกว่านะคุณผู้ชมสำหรับเซตอุปกรณ์เกนบุเนี่ยให้พูดแบบง่ายๆโล่จะแรงตามเลือดและความแรงจะแรงตามโล่นั่นหมายความว่าเราจะต้องมีเลือดเยอะๆและโล่เราถึงจะหนาและหลังจากนั้นเราก็จะได้ความแรงตามโล่ที่เยอะขึ้นนั่นหมายความว่าตัวของเกนบุนั้นจะต้องใส่เซตเลือดนั่นเองคุณผู้ชมสำหรับคนที่จะใส่เซตเลือดก็จะแนะนำให้ใส่เป็นเซต HP ทั้งหมดนะครับรวมไปถึงตัวเซตอุปกรณ์ทุกอย่างเนี่ยให้เป็น HP และในส่วนของตัวประดับที่เราจะแนะนำถ้าใครไม่มีกระรองเต่าเนี่ยให้ใช้เป็นเข็มกลัดต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์นะฮะสำหรับในส่วนตรงนี้นั่นเองคุณผู้ชมและในส่วนของตัวคลาสของเกนบุเนี่ยทางเลือกเราอาจจะมีไม่มากสำหรับคนที่ทำมันน้อยเนี่ยเราจะเลือกไปทางไหนดีแน่นอนว่าเกนบุมีดาเมจด้วยและตัวมันเองเนี่ยจะต้องเน้นยืนได้นานๆเราจะเอาแบบง่ายๆเลยก็จะเป็นพวกผู้บังคับการที่เราจะแนะนำให้มีการเพิ่มในส่วนของป้องกันคู่ไปเลยในส่วนของเมื่อตนมีสถานะบัฟ1อันตัวเกนบุมีบัฟง่ายดังนั้นเราได้ป้องกันคู่ตัวมันก็จะยืนได้ค่อนข้างนานแต่ณที่นี้ถ้าใครที่ปลดตัวของคลาสไปได้ไกลๆเนี่ยมันอาจจะมีตัวอื่นที่คอมโบจริงๆตัวเกนบุมันไม่ได้ตายตัวนะเราสามารถที่จะใช้คลาสต่างๆที่คิดว่ามันดีกับเราเนี่ยได้ในการเปลี่ยนเรื่อยๆนั่นเองคุณผู้ชมดังนั้นเราขอแนะนำแบบคลาสง่ายๆก็จะเป็นผู้บังคับการนั่นเองเนาะ และในส่วนที่หลายๆคนอาจจะไม่ได้เข้าใจว่าสกิลอัลติเมทของมันนั้นทำงานยังไง เดี๋ยวคลิปนี้ผมไปรีวิวการทำงานของสกิลอัลติเมทของตัวน้องกันเลยดีกว่านะคุณผู้ชมสำหรับสกิลอัลติเมทของตัวเกนบุเราจะต้องมีสายโจมตีระยะใกล้และเราจะต้องมีสายโจมตีระยะไกลในทีมถ้าเราเลือกใช้สกิลอัลติเมทกับตัวที่เป็นสายโจมตีระยะใกล้มันจะไปหาตำแหน่งโจมตีระยะใกล้ตัวนั้นๆพร้อมกระโดดสร้างดาเมจทำให้เกิด CC เนี่ยยกศัตรูในวงกลมขนาดใหญ่ถ้าเราเลือกเป็นโจมตีระยะไกลเราจะกำหนดเป้าหมายไปยังศัตรูที่อยู่ในระยะใกล้พร้อมกับยั่วยุให้พูดง่ายๆถ้าเราต้องการ CC แบบวงกว้างให้เลือกกระโดดไปที่ตัวระยะใกล้ถ้าเราต้องการยั่วยุศัตรูที่อยู่ในระยะใกล้เรากระโดดไปหาตัวที่เป็นสายระยะไกลนั่นเองนะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราลองกดลงไปเทสดู เบื้องต้นเราจะสามารถใช้สกิลอัลติเมทเนี่ยกำหนดเป้าหมายได้ว่าเราจะเลือกใช้เป็นตัวไหนมันจะใช้ได้กับตัวระยะใกล้และกับตัวระยะใกล้ถ้าเราเลือกโจมตีระยะใกล้มันจะเป็นการกระโดดไปหาตัวนั้นๆพร้อมสร้างดาเมจวงกว้างพร้อมบวก CC ไปและแนบในส่วนของดีบัฟลดดาเมจโจมตีเพิ่มขึ้นให้ฝั่งศัตรูที่โดนดาเมจเนี่ยเพิ่มขึ้นถึง 30%แต่ถ้าเลือกไปที่โจมตีระยะไกลมันจะกระโดดไปยังหาศัตรูที่อยู่ระยะใกล้กับตัวมันเองและทำการยั่วยุศัตรูนั้นให้มาตีตัวของเกนบุนั่นเองเดี๋ยวเราจะลองไปที่ตัวระยะใกล้ก่อนนะคุณผู้ชมจะทำการกระโดดนะครับพร้อมแนบ CC พร้อมติดดีบัฟลดพลังโจมตี 30%นั่นเองและต่อมาถ้าเรานะครับอยากจะโจมตีระยะไกลบ้างเนี่ยมันจะมีการยั่วยุแทนโดยการที่เราเลือกที่โจมตีระยะไกลมันก็จะทำให้ตัวที่ศัตรูอยู่ใกล้ที่สุดเนี่ยโดนในส่วนของการยั่วยุให้มาตีตัวน้องนั่นเองเนาะอย่างเช่นตัวศัตรูนะฮะที่อยู่ใกล้ที่สุดตอนนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของตัวเซราซาร์ใช่ไหมแล้วก็เหลือแค่มังกรไม่ใช่สิ
จะต้องพูดว่าตัวนี้นะฮะดังนั้นเดี๋ยวลองดูนะนี่นะครับมันจะกระโดดไปหาตัวนั้นพร้อมกับยั่วยุนั่นเองคุณผู้ชมให้เข้าใจง่ายๆแบบนี้เลยนั่นเองเนาะและมันก็จะมีการเพิ่มโล่ด้วยนะครับให้กับทีมเรานั่นเองคุณผู้ชมนี่นะครับเงื่อนไขในการเล่นเนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้เลยและตัวน้องเองเนี่ยเป็นตัวที่สร้างดาเมจเนี่ยได้ดีเป็นแท้งที่หนาด้วยนั่นเองสำหรับสกิลอัลติเมทเนี่ยก็ใช้ง่ายๆแบบนี้เลยนั่นเองเนาะคือเราเลือกโจมตีระยะใกล้ใช้อัลติเมทกับตัวนั้นๆเนี่ยเพื่อที่จะได้รับในส่วนของการกระโดดไปหาตัวนั้นๆพร้อมกับใช้ CC เนี่ยเป็นแบบวงกว้างนั่นเองนะคุณผู้ชมเราเลือกโจมตีระยะใกล้กระโดดไปตุ้มนะครับพร้อมกับ CC และพร้อมกับในส่วนของ debuff ที่ทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยโดนลดพลังโจมตี 30% นั่นเองและถ้าเราเลือกเป็นโจมตีแบบระยะไกลใช้กับสกิลอัลติเมทเนี่ยมันจะเป็นการยั่วยุในส่วนของฝั่งศัตรูเนี่ยที่อยู่ใกล้ที่สุดในตัวเรานะครับเพื่อติดยั่วยุพร้อมกับให้มาตีตัวน้องเกนบุนั่นเองเนาะตึ้มนี่นะครับศัตรูที่อยู่ใกล้และก็จะติดยั่วยุนี่นะครับสำหรับสกิลตัวมันเนี่ยเงื่อนไขในการเล่นก็จะง่ายแบบนี้เลยนี่เองส่วนสกิลอื่นๆเนี่ยเราไม่สามารถบังคับกฎเกณฑ์ได้อยู่แล้วดังนั้นเรานะครับก็ใช้แค่สกิลอัลติเมทเนี่ยให้มันรู้และถูกวิธีมันก็จะเก่งขึ้นมาเลยทันทีนั่นเองเนาะดังนั้นนะครับมันก็จะเป็นประมาณนี้เลยคุณผู้ชมเนี่ยนะครับสำหรับตัวมันเล่นง่ายๆแบบนี้และเก่งมากๆนะสำหรับตัวเกนบุนั่นเองนี่ก็คือความเก่งของตัวเกนบุนะครับที่หลายๆคนอาจจะไม่เข้าใจเรื่องสกิลในคลิปนี้เราก็เลยจัดทำในส่วนของการอธิบายสกิลเนี่ยแบบละเอียดส่วนสกิลตัวอื่นๆเนี่ยมันเป็นสกิลที่ง่ายและทิกเกอร์ด้วยตัวเองอยู่แล้วที่เราไม่ต้องไปบังคับกฎเกณฑ์อะไรกับมันจะมีแค่สกิลอัลติเมทนี่แหละที่เราสามารถกดเลือกใช้ให้ตรงจังหวะให้มันได้พอดีเนี่ยมันจะเก่งขึ้นมาทันทีนั่นเองเนาะสกิลพวกนี้เป็นสกิลที่ปรากฏอยู่แล้วดังนั้นเราไม่ต้องไปใส่ใจยังไงเนี่ยมันก็ปรากฏขึ้นเองทุกๆครั้งที่เราไล่สกิลอันติอะไรแบบนี้นี่เองและในส่วนของสกิลเฉพาะเนี่ยมันก็จะเป็นสกิลที่ติดตัวแสดงประสิทธิภาพหรือผลเนี่ยด้วยตัวเองเหมือนกันนั่นเองนะครับไม่สามารถกำหนดเป้าหมายได้และต่อมานะครับก็จะเป็นสกิลลับเนี่ยสกิลนี้ก็เหมือนกันเลยนะครับเป็นสกิลที่เปิดใช้ด้วยตัวเองเมื่อหน่วยเรามีโล่เนี่ยจะลดดาเมจเพิ่ม 13%เมื่อเกนบุเนี่ยเป็นคนมอบสกิลโล่ตัวนั้นๆเนี่ยจะลดดาเมจเพิ่มอีก 13% นั่นเองนะครับหมายความว่าโล่ชิงหลงถ้าใส่ให้ทั้งทีมเนี่ยเขาได้ลดดาเมจกันอยู่แล้วเพราะว่าเขามีโล่เนี่ยอยู่ที่ 13%และถ้าตัวเกนบุมันเติมโล่ไปอีกทีนึงเนี่ยมันจะได้ลดอีก 13% นั่นเองและขณะต่อสู้ทุกๆ 8 วิเนี่ยจะสุ่มไล่บัฟประเภทอวยพรนะครับให้แก่ฮีโร่ฝ่ายเราที่มีโล่ป้องกันไล่ให้กับคนที่ไม่มีก่อนนะครับดังนั้นมันเป็นอะไรที่โหดมากแจกบัฟก็เก่งนั่นเองและสกิลสุดท้ายของมันเนี่ยก็จะเป็นสกิลที่แสดงความสามารถด้วยตัวเองเหมือนเดิมโดยที่ตัวของสกิลพิเศษตัวนี้จะโยนล่มออกไป1คันเนี่ยจะเลือกในส่วนของเพื่อนหรือฮีโร่หรือมังกรเนี่ยที่มีโจมตีสูงที่สุดก่อนเลือกโจมตีระยะไกลก่อนหลังจากติดตามถึงเป้าหมายแล้วจะมีการสร้างโล่ป้องกันเนี่ยเท่ากับ HP พร้อมกับทำให้เร่งสกิลเนี่ยได้20หน่วยนะครับมันจะทำให้ในตัวนั้นๆหรือเป็นตัวสายโจมตีระยะไกลเนี่ยมีการไล่ในส่วนของถ้าไม่ตายเนี่ยได้ค่อนข้างไวนั่นเองนะคุณผู้ชมนี่นะครับสำหรับตัวมันเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้เลยคุณผู้ชมเงื่อนไขระยะการปลดดาวอ่ะปลดได้ยิ่งเยอะยิ่งดีปลดได้ยิ่งตันยิ่งดีสำหรับตัวเกนบุเนี่ยผมยกให้เลยว่าน้องเป็นตัวที่เล่นง่ายถ้าเราเข้าใจแค่เบื้องต้นแค่เนี้ยเราก็สามารถเล่นตัวน้องเนี่ยได้แบบสบายๆแล้วนั่นเองเนาะดังนั้นนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยสำหรับตัวเกนบุนะคุณผู้ชมเนี่ยนะครับสำหรับตัวเกนบุผมขออธิบายแบบเข้าใจลึกๆต่อไปนี้จะพยายามอธิบายเนี่ยให้คุณผู้ชมได้เข้าใจและให้เห็นภาพของสกิลอัลติเมทว่าถ้าเราจะต้องบังคับด้วยตัวเองมันจะต้องเล่นเป็นแบบไหนเวลาเราทำให้ดูแล้วคุณผู้ชมจะได้เนี่ยมันเป็นแบบนี้นะอธิบายแบบนี้แล้วแบบลึกๆชัดๆแล้วเนี่ยเวลาไปเล่นกันมันจะได้ง่ายๆและเราก็ต้องจดจำไว้ด้วยว่ามันเล่นเป็นยังไงนั่นเองเนาะคุณผู้ชมดังนั้นนะครับมันก็จะเป็นประมาณนี้เลยสำหรับคลิปนี้นะครับมันคงไม่มีอะไรไปมากกว่านี้แล้วก็คงจะต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วเนาะสวัสดีครับ